ใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวายหากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝันมันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามีว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหมสิ่งที่ใจเราไขว่คว้าได้มาเพราะถูกใจหรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจทิ้งมันไปก่อนตอนที่ใจหวังใน